วัสดีครับตามภาษาในห้อยครับงานประจำคือเก่าแล้วครับพี่น้องหาเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดวัชพืชมีชีวิตทำงานครับนี่ก็น้องฟักบุ้งครับนั่นตัวแดงๆนั่นก็น้องเขาตังครับหนุ่มเดียวเขาฟางฝนตกเมื่อคืนนี่ครับวันนี้ก็เลยแดดยังไม่ทันออกเลยครับนี่มีแดดออกเลยวันนี้แต่ว่าก็ร้อนเอาครับอากาศอบอ้าวอยู่แต่ก็ดีครับตกมาให้4-5 วันตกทีนึงครับบางทีก็เว้นเป็นอาทิตย์นึงแหละครับน้องตกนี่ก็น้องสายลุงครับมาได้ครับไม่ต้องให้ไล่ยากครับที่ก่อนอุ้มมาครับผมเอาไปปล่อยกลางป่านี่วันนี้มาเองครับวันนี้รู้สึกว่ายาจะเปียกครับไม่ค่อยอยากกินยากันอยากกินใบไม้ครับไม่มีอะไรกินกับใบดงล่างนะครับเขากินใบสาบเสือนั่นแหละครับนั่นใบค้นท้าครับนั่นเสือตุ๊ดหมาครับอาหารเขานี่เขาก็กินครับนี่ใบสาบแรงนี่ครับกินทุกอย่างครับอย่างงามๆยาเขียวๆไม่กินกันครับไปหาเล็บยาเฮียนๆแล้วครับปัจจุบันมากันหมดแล้วครับนู่นนะครับจะไปเล็มยาสันๆอยู่ป่ามันนู่นแหละครับป่ามันกระจกแล้วคุณแหละนี่แหละครับยายาวๆงามๆไม่ชอบกินกันครับมาหาเล็มยาสันๆอย่างนี้แหละครับยาในป่าที่เก่าครับไฟจุดไปวางอันรัดกำลังรัดขึ้นมาใหม่ครับยาสันๆครับเกิดตำลึงท้องก็กินครับนั่นแบบนี้เขาก็กินดีครับบางคนอาจจะเรียกยาจางแต่ป่านผมเรียกจีนแดงครับนี่ครับใบเป็นแบบนี้ครับจะเป็นยางครับยางเขียวขาวนี่ครับยางเป็นดอกกินดีครับแต่ว่าให้กินมากไม่ได้ครับพืชนี้ยางท้องอืดครับท้องอืดได้ง่ายๆเลยนะครับทั้งจีนแดงทั้งผักบุ้งใบมันสับปะหลังเป็นหัวมันยิ่งไวครับหัวมันสดกินเข้าไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับท้องอืดเลยนะครับแทะหาเดินเล็มใบไม้แล้วก็ขินแล้วครับน้องสุดใจครับแม่ก็ไม่สนใจเขาแล้วครับเขาก็ไม่สนใจแม่คือกันไม่โง่แม่เลยครับนั่นไม่ลองหาพร้อมน้องผักบุ้งกับเจ้าขี้ดื้อคู่กันนั่นแหละครับนั่น